เชียใครแม่งบอกว่าไปเที่ยวต้องเตรียมตัวให้พร้อมวะเนี่ยจะบ่ายสองละแบตเหลือ 13%ตอนเนี้ยอยู่บุญถาวรทางไปนครปฐมตังค์หมดแหวกดเงินก่อนดีเขามีน้ำให้กินฟรีบอลนี่มันคืออะไรวะนี่มันกินได้เหรอวะได้เดี๋ยวกูต้องกินโผล่แล้วกินเสร็จออกไปพายเรือต่อ มึงพายเรือเป็นด้วยเหรอบินดิกูว่าลูกของแสบอยู่คลองมาตั้งเด็กเด็กคลองจำชื่อร้านได้ปะมันชื่อร้านอะไรวะดูแล้วคือร้าน After Rain Coffee and Gallery อยู่ตรงทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 3316เอาเป็นว่าเปิด Google Map แล้วขับตามไปเลย เอ้าไปกินข้าวไหมมีอะไรบ้างนะมีข้าวมันไก่ป้าจ๋าผัดไทยหมูกรอบมาอะไรเนี่ยผัดไทยหมูกรอบไปดิร้านติดหรอกดไลค์ก็แชร์เถอะอยากทำอีก